สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำระเบียงบันไดทางขึ้นด้านหน้าร้านกาแฟของผมนะครับซึ่งก็ได้มีการทำเสร็จไปสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำม้านั่งระเบียงไม้ด้านหน้าร้านกาแฟของผมนะครับซึ่งก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำบางนายของร้านกาแฟของผมนะครับซึ่งก็จะอยู่บริเวณจุดนี้ครับซึ่งก็ได้มีการทำเสร็จสวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้อยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องของการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมซึ่งร้านกาแฟของผมก็จะเป็นทรงสไตล์จั่วบวกโมเดิร์นนะครับและผมเองก็ได้มีการออกแบบและก็ควบคุมการก่อสร้างด้วยตัวเองซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องการทำร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังที่ผมมีการทำไว้เป็นตอนๆก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับโดยในคลิปที่ผ่านมาครับผมก็ได้นำเสนอในเรื่องราวของการปูกระเบื้องพื้นและก็ฉาบฐานด้านนอกของร้านกาแฟไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นตอนที่7ครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการทำระเบียงบันไดทางขึ้นม้านั่งและก็บางอายครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปติดตามพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูเลยครับครับอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างบันไดทางขึ้นร้านกาแฟในฝันของผมนะครับซึ่งก็จะมีทั้งหมด1ขั้นนะครับที่ทำไว้นะครับแล้วก็จะไปเจอตัวระเบียงด้านหน้านะครับซึ่งจะเป็นระเบียงไม้ครับซึ่งก็จะมีขนาดอยู่ที่4เมตรคูณ3เมตรนะครับซึ่งผมก็ใช้ตอหม้อในการที่จะซัพพอร์ตเนี่ยทั้งหมด6ต้นนะครับแล้วก็ต่อเสาเหล็กขึ้นมาซึ่งเสาเหล็กด้านหน้า2ต้นนี้ก็จะใช้เหล็ก5 x 5 นิ้วหนา 2.5 มิลลิเมตรนะครับตั้งขึ้นมาสูงอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับส่วนตัวด้านข้างนั้นผมก็จะใช้เหล็ก4 x 4 นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับกับตัวราวกันตกนะครับโดยรอบนะครับซึ่งในส่วนของตัวโครงสร้างระเบียงไม้ด้านหน้าของผมเนี่ยก็จะใช้ตัวขื่อนะครับขื่อที่รัดตัวตอหม้อตรงนี้นะครับผมก็จะใช้เหล็ก4 x 4 นิ้วหนา 2.3 มิลลิเมตรนะครับก็ขวางมาอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีการซอยตัวซอยคานถักตรงนี้ใช้เหล็ก4 x 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรในการเชื่อมแล้วก็เพื่อที่จะซัพพอร์ตกับไปตัวนะครับตัวแผ่นพื้นไม้ตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ใช้ของตาเพชรหนาอยู่ที่25 มิลลิเมตรนะครับวางแล้วก็ยิงสกรูสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำระเบียงบันไดทางขึ้นด้านหน้าร้านกาแฟของผมนะครับซึ่งก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในส่วนของวันนี้ผมจะอธิบายในเรื่องของการทำพื้นบันไดการปูแผ่นพื้นแล้วก็การทำราวกันตกนะครับซึ่งในส่วนของก่อนหน้านี้ครับผมได้มีการอธิบายในเรื่องของการทำตอหม้อแล้วก็เชื่อมโครงเหล็กเพื่อที่จะวางแผ่นพื้นไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้ครับในเรื่องของการทำบันไดเนี่ยครับผมก็จะใช้บันได1ขั้นเหมือนเดิมครับยังยึดหลักของเลขคี่อยู่นะครับก็ผมออกแบบให้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2.4 เมตรนะครับส่วนตัวพื้นบันไดเนี่ยผมก็ใช้เป็นกระเบื้องครับที่ขนาดเป็นกระเบื้องกาเนโต้ครับลายไม้ขนาดกว้าง60 x 60 เซนติเมตรนะครับก็มีการปูขึ้นไปลักษณะนี้นะครับแล้วก็มีจมูกบันไดด้วยนะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นพื้นนะครับผมก็จะใช้แผ่นพื้นของตาเพชรขนาดความกว้างอยู่ที่15 เซนติเมตรยาว3 เมตรหนา25 มิลลิเมตรเป็นลายเสี้ยนนะครับก็มีการวางเป็นแนวยาวลักษณะนี้แล้วก็ยิงสกรูเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นจุดในส่วนของตัวไม้ราวกันตกตรงนี้ครับผมก็จะใช้ไม้พื้นของเชอร่าครับขนาดความกว้างอยู่ที่10 เซนติเมตรยาว3 เมตรหนา25 มิลลิเมตรนะครับก็มีการยิงสกรูปิดลักษณะนี้เพื่อที่สำหรับกันตกนะครับตรงจุดนี้ด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะออกเป็นทรงลักษณะนี้นะครับสำหรับตรงหัวเสานี้ผมก็จะใช้ไม้พื้นของเชอร่านะครับขนาดความกว้างอยู่ที่20 เซนติเมตรยาว3 เมตรหนา25 มิลลิเมตรนะครับก็มาทำการมาตัดนะครับตัดแล้วก็มาแปะนะครับปิดหัวเสาให้สวยงามนิดนึงนะครับในส่วนของปัญหาที่ผมมองว่าควรที่จะพิจารณาตรงจุดนี้นะครับแล้วก็อยากจะแนะนำคือในเรื่องของการยิงสกรูครับตรงนี้นะครับก็ต้องมีการยิงให้จมนะครับให้จมเนื้อไม้เพราะว่าเราต้องมีการ
ยิงซิลิโคนปิดตรงจุดนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงแผ่นพื้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวราวนะครับราวบันไดราวกันตกด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับจะต้องมีการยิงให้จมแล้วก็ยิงซิลิโคนในลำดับถัดไปนะครับอันนี้ก็แนะนำตรงจุดนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของไม้พื้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นไม้พื้นที่มีสีทามาเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาทาสีอีกทีนึงนะครับไม่เลอะด้วยแต่ว่าด้วยเหตุผลที่ว่าผมค่อนข้างที่จะประหยัดงบนิดนึงครับก็เลยซื้อเป็นแบบลักษณะแบบต้องมาทาสีเองครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดไว้นะครับก็รบกวนเพื่อนๆลองพิจารณาในจุดนี้ดูครับถ้าเกิดจะมาทำในเรื่องของบันไดทางขึ้นหรือการปูแผ่นพื้นไม้เนี่ยก็ขอให้พิจารณาตรงจุดนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวม้านั่งบริเวณระเบียงไม้ด้านหน้าร้านกาแฟของผมนะครับซึ่งก็ได้มีการออกแบบและทำการเชื่อมโครงข้าวเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งโครงข้าวที่ผมใช้ออกแบบก็จะเป็นลักษณะนี้ครับก็จะมีในจุดที่เป็นตรงนี้ครับจุดสำหรับนั่งเนี่ยผมก็จะมีระยะอยู่ที่40เซนติเมตรนะครับตรงพนักพิงตัวนี้ก็อยู่ที่60เซนติเมตรนะครับในส่วนของตัวเหล็กที่ใช้นะครับตัวเหล็กที่เป็นตัวโครงตรงนี้ครับโครงสำหรับพื้นเนี่ยครับพื้นนั่งเนี่ยแล้วก็ตัวราวตรงนี้ครับผมก็จะใช้เหล็กกาลวาไนท์ขนาด3 คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะมีในจุดของที่เป็นตัวพนักนะครับพนักพิงตรงนี้แล้วก็ตัวที่เป็นสารตรงจุดม้านั่งตรงนี้ครับผมก็จะใช้เหล็ก2กาลวาไนท์2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการปูแผ่นพื้นนะครับซึ่งแผ่นพื้นผมก็จะใช้แผ่นไม้พื้นขนาดความหนาอยู่ที่25มิลลิเมตรนะครับก็จะปูตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพนักพิงด้วยนะครับรวมไปถึงในจุดของด้านบนที่เป็นตัวราวด้วยนะครับก็จะมีการปูเป็นแนวไปทั้งหมดลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะนำเสนออีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำม้านั่งระเบียงไม้ด้านหน้าร้านกาแฟของผมครับซึ่งก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งรูปทรงก็จะออกมาเป็นทรงนี้ครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้มีการอธิบายในเรื่องของการทำโครงข้าวของม้านั่งไปครับว่ามีการใช้เหล็กชนิดไหนบ้างครับในการที่จะทำการสานเป็นโครงข้าวนะครับมาในคลิปนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของการปูแผ่นไม้พื้นแล้วก็พนักพิงกับตัวราวด้านบนนะครับว่าผมมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับซึ่งในส่วนของม้านั่งของผมระยะความกว้างครับจากฝั่งนู้นนะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ4 เมตรครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ครับก็จะมีระยะความกว้างนี้อยู่ที่ประมาณ6 เมตรครับเราก็จะมีมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับเป็นตัวราวนะครับในส่วนของตัวม้านั่งครับตัวที่ผมมีการใช้ตัวนี้ครับแผ่นพื้นผมใช้ของแผ่นพื้นเชอร่าครับขนาดความกว้างอยู่ที่20เซนติเมตรยาว3 เมตรหนา25มิลลิเมตรนะครับก็มีการปูทั้งหมด2 แผ่นเป็นสำหรับใช้นั่งนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวพนักพิงนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวราวด้านบนซึ่งผมก็ใช้ไม้พื้นของเชอร่าเช่นเดียวกันครับขนาดความกว้างอยู่ที่10เซนติเมตรยาว3 เมตรหนา25มิลลิเมตรก็มีการยิงเฉียงองศาไปลักษณะนี้นะครับซึ่งในส่วนของความยากในเรื่องของการยิงไม้พื้นสำหรับม้านั่งเนี่ยก็คืออยู่ในจุดแรกก็คือตรงนี้ครับในส่วนของการเข้ามุมในแต่ละจุดของตัวโครงข้าวที่เป็นพนักพิงครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะทำยากนะครับจะต้องใช้หินเจียในการตัดนะครับแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังด้วยนะครับรวมไปถึงในส่วนของการเข้ามุมเสาต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการเข้ามุมฉากลักษณะนี้ของตัวราวด้านบนนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะทำยากอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของจุดแรกนะครับในจุดที่2ก็คือในเรื่องของการเจาะนะครับการเจาะการยิงสกรูของไม้พื้นเนี่ยจะต้องยิงให้จมไม้พื้นนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการอุดในเรื่องของตัวซิลิโคนเข้าไปด้วยนะครับตรงนี้ลักษณะนี้นะครับจะต้องอุดอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นในจุดที่2ที่จะต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็อีกคำแนะนำหนึ่งคือในเรื่องที่3
ก็คือว่าตัวไม้พื้นนะครับผมแนะนำว่าให้ถ้ามีงบประมาณก็ให้ใช้ไม้พื้นที่เป็นสีมาเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลามาทำการทาสีอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่ราคาแพงครับแล้วผมต้องการที่ประหยัดค่าใช้จ่ายก็เลยต้องมีการใช้ไม้พื้นที่เป็นสีธรรมชาติก็กะว่าจะมาทาสีเองครับอันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆให้ลองพิจารณาในจุดนี้ครับสำหรับตัวซิลิโคนที่ผมใช้ของ Red Fox นะครับตัวนี้ในการที่จะยิงปิดหัวรูน็อตแล้วก็ในจุดรอยต่อต่างๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีครับก็สั่งจาก Shopee นะครับก็ราคาก็ไม่แพงมากครับก็แห้งช้าแล้วก็สีก็ขาวข้นดีนะครับเพื่อนๆก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับก็ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำม้านั่งระเบียงไม้ด้านหน้าของร้านกาแฟของผมครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้ลำดับถัดไปก็จะเหลือในเรื่องของการยิงอุดซิลิโคนเพิ่มเติมแล้วก็ในเรื่องของการทาสีนะครับเพื่อนถ้าเกิดว่าอยากจะทำลักษณะนี้ก็ลองพิจารณาดูในจุดที่ผมมีการอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำบังอายของร้านกาแฟของผมครับซึ่งก็จะอยู่บริเวณจุดนี้ครับซึ่งก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับโดยในส่วนของตัวบังอายเนี่ยเขาก็ใช้สำหรับในการที่จะป้องกันแสงที่จะเข้าไปด้านในนะครับรวมไปถึงในส่วนของความสวยงามด้วยนะครับซึ่งในเรื่องของการออกแบบเนี่ยผมก็ได้มีการออกแบบในลักษณะนี้ครับก็ตรงบริเวณของตัวโครงเหล็กครับผมก็จะมีการใช้เหล็กกาลวาไนท์2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับทำเป็นโครงคร่าวในการที่จะเชื่อมนะครับเพื่อสำหรับรองรับการยิงตัวไม้ระแนงนะครับซึ่งผมก็จะทำการเชื่อมให้ต่ำมาจากเหล็กตัวเสตรงนี้ครับอยู่ที่5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะถักเชื่อมเนี่ยให้อยู่ขนาดที่ระยะความกว้างนะครับอยู่ที่50 เซนติเมตรนะครับก็มีการเชื่อมเป็นแนวลักษณะนี้แล้วก็จะมีการทำตัวโครงข้าวถักตรงนี้ครับในแต่ละช่องเนี่ยให้มีขนาดความกว้างอยู่ที่1 เมตรนะครับก็ทำเป็นทุกช่องนะครับก็มีการไล่ทำไปในแต่ละด้านนะครับซึ่งก็จะมีในด้านของฝั่งถนนฝั่งนู้นครับก็จะมีด้านของฝั่งด้านหน้าลานจอดรถตรงนี้แล้วก็ฝั่งของบันไดทางขึ้นนะครับเสร็จจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะใช้ในส่วนของตัวไม้ระแนงครับตรงนี้ในการที่จะมายิงสกรูปิดจากด้านนอกนะครับซึ่งผมก็จะใช้ตัวไม้ระแนงของตาเพชรครับขนาดความกว้างอยู่ที่ 7.5 เซนติเมตรยาว 3 เมตรหนา 8 มิลลิเมตรนะครับในการที่จะมายิงปิดนะครับก็ให้ช่องว่างระหว่างช่องไฟตรงนี้นะครับกว้างอยู่ที่3 เซนติเมตรนะครับก็มีการยิงปิดไปในลักษณะนี้ครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้นะครับที่สเปเชียลพิเศษนิดหนึ่งก็คือในจุดของที่เป็นตรงด้านหน้านะครับตรงจุดนี้ผมก็จะทำเป็นสเต็ปลักษณะนี้ครับก็คือตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่50 เซนติเมตรแต่ว่าตรงนี้ผมก็จะให้กว้างแค่15 เซนติเมตรนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดของบันไดทางขึ้นของร้านนะครับจะเข้าตรงนี้นะครับถ้ามาดูในจุดของด้านนอกนะครับก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับตรงจุดนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของลานจอดรถนะครับก็จะออกเป็นทรงนี้ครับแล้วก็จะเป็นในจุดของด้านข้างฝั่งนี้ครับที่อยู่ฝั่งติดถนนนะครับก็ในส่วนของการทำบางอายของผมก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสได้ทำก็ลองพิจารณาในเรื่องของการออกแบบโครงสร้างลักษณะนี้ของผมดูนะครับสำหรับคำแนะนำผมในเรื่องของการทำบางอายของร้านกาแฟนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่าในเรื่องของการทำโครงข้าวก่อนที่เราจะมีการยิงแผ่นไม้ระแนงครับควรที่จะทำให้มันมีขนาดความถี่กว่านี้นิดนึงครับเพราะว่าผมใช้ขนาดความกว้างตรงนี้อยู่ที่1 เมตรนะครับมันค่อนข้างที่จะดูแล้วไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอดูได้อยู่นะครับแต่ถ้าผมแนะนำคือน่าจะใช้ระยะความกว้างตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ 0.6 เมตรน่าจะโอเคกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสานโครงเหล็กก่อนที่จะยิงไม้ระแนงนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวไม้ระแนงครับก็คือการซื้อเนี่ยผมก็แนะนำว่าก็ซื้อตัวที่มันเป็นมีสีทามาเลยดีกว่านะครับอย่างของผมที่ทำอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อตัวที่ไม่มีสีทามาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะทำงานยากหลังจากที่เรายิงแล้วต้องมาทาสีเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสวยงามอีกตัวหนึ่งที่มันจะขาดหายไปครับ
อันนี้ผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ลองพิจารณาตรงจุดนี้ดูเพิ่มเติมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการทำระเบียงบันไดทางขึ้นมานั่งและก็บังอาย ก็จะเห็นครับว่ามันเป็นขั้นตอนที่จะต้องมีความสำคัญในเรื่องของการตกแต่งเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับซึ่งมันจะต้องมีการเพิ่มในส่วนของรายละเอียดและก็ศิลปะในการทำเข้ามาพอสมควรนะครับเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่ามันเป็นจุดที่ดึงดูดน่าสนใจที่จะเข้าในตัวร้านนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองแบบผมนะครับก็สามารถที่จะกลับไปชมคลิปย้อนหลังที่ผมมีการทำไปเป็นตอนก่อนหน้านี้ได้นะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในขั้นตอนของการติดตั้งกระจกในตัวร้านนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ